ภาษาของตุ๊กปองเป็นภาษาที่ไม่มีความหมาย แต่สนุกทำให้เด็กสนใจเป็นเรื่องของการออกเสียงเนี่ยได้แต่ว่าบริบทคำทั้งประโยคเนี่ยจะทำให้เด็กเข้าใจหนังสือของพี่ปองเนี่ยก็จะมีคำพวกนี้เยอะกลายเป็นบุคลิกของพี่ปองกระรอกกระแตตัวขุ่นวิ่งชุนละมุนละกระแตกระเทาะกระโดดละกระดุมกระดุมหัวเราะตีกุงละในป่าละมอเวลาพี่ตุ๊กปองจะเขียนหนังสือนิทานเด็กขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งเนี่ยจุดเริ่มต้นมันคืออะไรก่อนเริ่มจากอะไรก่อนเริ่มจากว่าเราจะสอนเด็กเรื่องอะไร หรือเริ่มจากว่าเราจะใช้อะไรเป็นตัวละครหรือเริ่มจากอะไรก่อนของพี่อย่างนี้ก่อนพี่แบ่งนิทานพี่ออกเป็น 3-4 กองใหญ่ๆครับกองที่1ก็คือบันทึกสิ่งที่แม่เล่าขานให้พี่ฟังก็เป็นนิทานตำนานนิทานโบราณนิทานวรรณคดีนิทานพื้นบ้านแล้วก็แหมนานาชาติหน่อยก็เป็นนิทานอีสปอย่างเงี้ยเป็นต้นพี่ปองก็จะบันทึกสิ่งเหล่านี้เอาไว้ทุกเรื่องนิทานที่พี่ปองเขียนทุกเรื่องสัมพันธ์กับชีวิตพี่ปองทั้งนั้นเลย1คือบันทึกสิ่งที่แม่เล่าขานมาเป็นลายเส้นประวัติศาสตร์ในจารีตฉันทลักษณ์ของเราอันนี้กลุ่ม1กลุ่มที่2บันทึกชีวิตของตุ๊กปองอันนี้คือชีวิตทุกเล่มคือความจริงของตุ๊กปองนี่คือชีวิตของพี่ปองทั้งนั้นเลยพี่ปองตอนเด็กๆใช่ไปตลาดตอนเช้าอะไรแบบนี้ใช่บ้านเรามีตลาดเช้าแล้วตอนนี้มีกระแสตลาดน้ำเราก็มาเขียนตลาดน้ำแล้วชุดตุ๊กติ๊กตุ๊กปองชุดนี้เปิดตัวดีมากอันนี้ก็คืออย่างชุดนี้ชุดของอะไรเรียกว่าตุ๊กติ๊กตุ๊กปองใช่เป็นตุ๊กติ๊กตุ๊กปองก็คือชีวิตในวัยเด็กของเราของพี่ทั้งถ่ายทอดออกมาเป็นจริงใช่อันนี้คือความจริงและกลุ่มที่3ก็จะเป็นกลุ่มนี้พี่ปองทำงานกับเด็กๆแล้วพี่ปองก็จะเอาสิ่งที่พี่ปองเจอจากเด็กปัญหาที่เกิดกับเด็กเอามาเขียนอย่างเช่นเรื่องนี้เจ้าหมูหูหายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแล้วทำให้พี่ปองรู้สึกผิดเป็นจุดดำในชีวิตของการทำงานกับเด็กของพี่ได้อย่างดีมากการที่เรามาเขียนหนังสือเด็กให้เด็กอ่านเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับเด็กมาก่อนหรือว่าเราอยากจะเขียนหนังสือเด็กอยู่แล้วอะไรมันคือแรงบันดาลใจที่เราเขียนเป็นหนังสือเด็กที่พี่พูดตั้งแต่ตอนแรกนะคุณจิระคือแรงบันดาลใจของพี่คือแม่จะสอนอะไรลูกเนี่ยแม่จะใช้ตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมก็คือจากหนังสือจากเรื่องเล่าครับจากนิทานแล้วก็จากหนังสือที่แม่สมัครและพ่อสมัครสมาชิกให้กับเราแต่แม่จะทุกคืนก่อนนอนเรามีพี่เลี้ยงหลายคนสิ่งหนึ่งที่แม่ไม่เคยให้พี่เลี้ยงทำให้พวกเราเลยคือ1อาหาร2ก่อนนอนแม่จะส่งเราทุกคนเข้านอนด้วยตัวแม่เองไม่ใช่พี่เลี้ยงไม่ใช่พี่เลี้ยงก็ดูแลเราเรื่องอื่นอาหารแม่จะดูแลอาหารทุกวัน3มื้อของเราก่อนนอนแม่จะส่งเราเข้านอนกอดแม่ก่อนนอนแม่จะเล่านิทานร้องเพลงให้ฟังทุกคืนไม่เคยขาดพี่ก็ได้ตัวอย่างอย่างนี้แหละว่าการสอนเด็กบางครั้งเนี่ยเวลาพูดเนี่ยเด็กไม่เข้าใจแต่ถ้ามีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมประกอบเนี่ยเด็กจะเข้าใจได้ง่ายกว่าฉะนั้นนิทานสมมติเด็กไม่อยากแปรงฟันแต่เราบอกแปรงฟันที่ลูกมันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้เด็กอาจจะไม่เก็ตเท่าไหร่แต่ถ้าเราเอาลูกลิงแปรงฟันไม่แปรงฟันแล้วมันเป็นยังไงไม่แปรงฟันแล้วเป็นอย่างนั้นไม่แปรงฟันแล้วเป็นอย่างนี้เด็กจะเข้าใจมากกว่าแล้วก็ขั้นตอนการแปรงฟันเป็นอย่างไรในหนังสือการ์ตูนเนี่ยจะเป็นตัวบอกเพราะภาพเนี่ยสามารถสื่อสารกับเด็กได้เราอ่านคำแต่เด็กเนี่ยอ่านภาพนี่คือข้อสำคัญที่เด็กๆควรได้รับจากหนังสือทานเด็ก1เล่มเนี่ยเรื่องของการให้ความรู้เด็กกับให้ความบันเทิงเด็กอันไหนมันมาก่อนของพี่เนี่ยความรู้คู่ความรักของพี่มาด้วยกันความรู้คู่ความรักใช่ฉะนั้นเนื้อหาอะไรก็ตามที่เราจะสื่อสารถึงเด็กเนี่ยจะต้องมีความเร้าให้เด็กสนใจฉะนั้นหนังสือของพี่ปองเนี่ยพี่ปองจะเขียนเป็นจารีตฉันทลักษณ์เด็กสมมติ2 ขวบ 3 ขวบหรือพออ่านหนังสือได้เขาจะอ่านฉันทลักษณ์ได้ลงตัวแบบนั้นเหรอเด็กอ่านไม่ได้ถ้าหนังสือสำหรับเด็กเนี่ยต้องเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองและผู้ใหญ่อ่านให้ฟังทำออกมาเนี่ยให้พ่อแม่อ่านให้เด็กฟังใช่เด็กจะดูแต่ตัวภาพใช่เราอ่านคำ
เด็กจะอ่านภาพ และวันหนึ่งที่เขาทำเสมือนอ่านได้ศูนย์เย็นนะเขาก็จะทำเสมือนอ่านได้พี่บองทดสอบแล้วนะ เด็กโครงการหนังสือเล่มแรกของเราเนี่ยอายุปี6 เดือนขวบครึ่งเขาอ่านเรื่องนี้แหละกระต่ายตื่นตูมแล้วเขาอ่านทำเสมือนอ่านได้เขาก็จะเปิดไปเรื่อยๆเขาจะรู้เลยว่าหน้านี้ก้อนคำจากคำนี้จบด้วยคำนี้พอจบคำนี้เสร็จปุ๊บเขาถึงจะเปิดแล้วก็มีตอนนั้นในคลิปเนี่ยมีน้าเขาเปิดก่อนเขาตะปบด้วยเลยยังอ่านไม่จบคำอันนั้นคือขวบครึ่งที่เขาอ่านเนี่ยเขาอาจจะอ่านไม่ออกอ่านไม่ได้แต่ว่าพอพ่อแม่อ่านให้ฟังบ่อยๆใช่เขาท่องได้จำได้ทำเสมือนอ่านได้การท่องแต่จริงๆเขาไม่รู้หรอกว่ามันอ่านว่าอะไรนะใช่ถูกต้องสะกดไม่ได้แจกรูปคำไม่เป็นแต่เขาทำเสมือนอ่านได้อย่างที่บอกเราอ่านคำแต่เด็กนี่อ่านภาพเด็กจะรู้เลยภาพหน้านี้คำจากคำไหนถึงคำไหนเขาจะแม่นขนาดนั้นเลยนั่นคือการอ่านซ้ำย้ำทวนๆจะทำให้วงจรความจำในสมองของเด็กทำงานใช่ภาษาอย่างสมมติกระลอกกระแตตูตุ่นโอเคเราเด็กอาจจะนึกภาพออกกระลอกที่วิ่งอยู่กระโดดโอเคกระโดดกระดุงนี่เด็กจะเข้าใจไหมไม่เข้าใจกระดุงมันคืออะไรแต่ว่าพอเราอ่านบริบททั้งคำแล้วเนี่ยเด็กจะเข้าใจว่ากระโดดไปข้างหน้าแต่ว่าคำของพี่บองเนี่ยจะมีนักวิชาการ2 กลุ่มเป็น2 ฝ่ายอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะตำหนิเรื่องของภาษาของตุ๊กปองเพราะพี่จะมีภาษาที่เป็นภาษาดีไซน์เนี่ยเยอะถ้าคนที่แบบกระดุงนี่ภาษาดีไซน์ไหมภาษาดีไซน์กระโดดกระดุงภาษาดีไซน์ภาษาเราเล่นกรลุงอย่างเงี้ยเป็นต้นให้มันกระแตะยังพอมีเดินต่อแตะแต่กระต๊อกกระแตะยังพอมีกระดุงอย่างเงี้ยของพี่จะมีคำอย่างนี้ค่อนข้างเยอะขออนุญาตยกคำของคุณหมอนิชลาเรืองดารการนนท์หมอเด็กที่ท่านบอกว่าภาษาของตุ๊กปองเป็นภาษาที่ไม่มีความหมายแต่สนุกทำให้เด็กสนใจเป็นเรื่องของการออกเสียงเนี่ยได้แต่ว่าบริบทคำทั้งประโยคเนี่ยจะทำให้เด็กเข้าใจหนังสือของพี่ปองเนี่ยก็จะมีคำพวกนี้เยอะกลายเป็นบุคลิกของพี่ปองกระรอกกระแตตัวขุ่นวิ่งชุนละมุนละกระแตกระต๊อกเฮ้เอาเฮ้กระโดดละกระดุมกระดุมหัวเราะตีกุงละในป่าละมอเวลาพี่ตุ๊กปองจะเขียนหนังสือนิทานเด็กขึ้นมาสักเรื่องนึงเนี่ยจุดเริ่มต้นมันคืออะไรก่อนเริ่มจากอะไรก่อนเริ่มจากว่าเราจะสอนเด็กเรื่องอะไรหรือเริ่มจากว่าเราจะใช้อะไรเป็นตัวละครหรือเริ่มจากอะไรก่อนของพี่อย่างนี้ก่อนพี่แบ่งนิทานพี่ออกเป็น 3-4 กองใหญ่ๆครับกองที่1ก็คือบันทึกสิ่งที่แม่เล่าขานให้พี่ฟังก็เป็นนิทานตำนานนิทานโบราณนิทานวรรณคดีนิทานพื้นบ้านแล้วก็แหมนานาชาติหน่อยก็เป็นนิทานอีสปอย่างเงี้ยเป็นต้นพี่บองก็จะบันทึกสิ่งเหล่านี้เอาไว้ทุกเรื่องนิทานที่พี่บองเขียนทุกเรื่องสัมพันธ์กับชีวิตพี่บองทั้งนั้นเลย1คือบันทึกสิ่งที่แม่เล่าขานมาเป็นลายเส้นประวัติศาสตร์ในจารีตฉันทลักษณ์ของเราอันนี้กลุ่ม1กลุ่มที่2บันทึกชีวิตของตุ๊กปองอันนี้คือชีวิตทุกเล่มคือความจริงของตุ๊กปองนี่คือชีวิตของพี่ปองทั้งนั้นเลยตอนเด็กๆใช่ไปตลาดตอนเช้าอะไรแบบนี้บ้านเรามีตลาดเช้าแล้วตอนนี้มีกระแสตลาดน้ำเราก็มาเขียนตลาดน้ำแล้วชุดตุ๊กติ๊กตุ๊กปองชุดนี้เปิดตัวดีมากอันนี้ก็คืออย่างชุดนี้ชุดของอะไรเรียกว่าตุ๊กติ๊กตุ๊กปองใช่เป็นตุ๊กติ๊กตุ๊กปองก็คือชีวิตในวัยเด็กของเราของพี่ทั้งนั้นถ่ายทอดออกมาเป็นจริงใช่อันนี้คือความจริงและกลุ่มที่3ก็จะเป็นกลุ่มนี้พี่ปองทำงานกับเด็กๆและพี่ปองก็จะเอาสิ่งที่พี่ปองเจอจากเด็กปัญหาที่เกิดกับเด็กเอามาเขียนอย่างเช่นเรื่องนี้เจ้าหมูหูหายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแล้วทำให้พี่ปองรู้สึกผิดเป็นจุดดำในชีวิตของการทำงานกับเด็กของพี่วันหนึ่งเราเอาเด็กจากแม่อายอำเภอแม่อายอำเภอพรหมวิหารมาเข้าค่ายนิทานด้วยกันแล้วเราก็แบ่งกลุ่มสร้างนิทานเล่มเล็กที่เด็กๆสร้างนี่แหละบันทึกออกมานี่แหละเสร็จแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งชื่อไอ้หมูมันชื่อไอ้หมูเลยนะชื่อหมูนะแล้วตัวท้วมๆแล้วมันก็จะเป็นคนที่ป่วนเป็นเด็กที่สนุกสนานแต่ว่าบางครั้งการทำงานที่มันเป็นต้องใช้ความเงียบความสมาธิมากๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไปกวนเขาเพื่อนๆก็มาฟ้องพี่ปองว่าหมูเนี่ยทำให้เขาเสียสมาธิทำให้เขาเนี่ยทำงานไม่ได้
กวนเขา เป็นเด็กซน เป็นเด็กซนเป็นเด็กที่ขี้แย่แต่มันทำให้บรรยากาศสนุกนะเด็กกลุ่มเนี้ย เออ แล้วพี่บอมก็เลยคืนนั้นเนี่ยเขียนเรื่องเจ้าหมูหูหาย ดันใช้คำว่าเจ้าหมู ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่บอมคิดไม่ถึงว่ามันจะกระทบความรู้สึกของเด็กได้ขนาดนั้น พี่บอมเขียนคืนเดียวพี่บอมเป็นคนที่เขียนนิทานเร็วมากคืนนั้นพี่บอมก็แต่งเจ้าหมูหูหายเนี่ยเสร็จก็คือหมูตุ้ยเดินตึงตังส่งเสียงดังเอะอะโวยวายเกเรใครๆไปทั่วเพื่อนๆทุกตัวก็เบื่อก็หน่าย จนสุดท้ายร้อนถึงนางฟ้าหมาจูกระดิกสองหูไม่ได้ จึงท่องบ่นมนคาถาต่อไปนี้ถ้าเจ้าหมูแกล้งใครพี่ปองดันมีคำสาปแช่งโอมนะมะนะเมี่ยงโอมเพียงโอมเพียงนกเอี้ยงเลี้ยงควายโอมนะมะนะเมี่ยงโอมเพียงโอมเพียงให้หมูหูหายก็เป็นคำสาปแช่งแล้วตอนเช้าพอเข้ากลุ่มใหญ่ด้วยกันก่อนที่จะแยกเป็นกลุ่มเล็กเนี่ยพี่ปองอ่านเรื่องนี้แล้วเจ้าหมูร้องไห้พี่ปองก็เริ่มเซนแล้วก็รีบเดินไปหาเจ้าหมูแล้วก็ขอโทษเจ้าหมูเพราะพี่ปองคาดไม่ถึงจริงๆว่าคือเราไม่ได้คิดมันควรจะต้องคิดลึกกว่านี้ดันไปใช้คำว่าเจ้าหมูเพราะทุกคนก็เรียกไอ้หมูมันก็เลยรู้ว่าเรากำลังด่ามันอยู่ไงเรากำลังตำหนิมันอยู่แล้วที่สำคัญคนไทยเราเรื่องของการสาปแช่งเนาะแล้วดันมีสาปแช่งไงกระทบใจหมูมากแล้วพี่ปองก็เข้าไปก็ขอโทษหมูก็ร้องไห้จนสุดท้ายหมูก็เข้ากลุ่มด้วยแต่ว่าหมูไม่เหมือนเดิมแล้วบรรยากาศวันที่2วันที่3เนี่ยเป็นบรรยากาศที่พี่ปองรู้สึกผิดมาตลอดและที่สำคัญที่สุดคือยังไม่ทันอะไรเลยได้ขอโทษหมูกลับไปหมูโดนรถชนตายหมูเกิดอุบัติเหตุเดินรถชนตายพี่เลยคิดว่าเจ้าหมูหูหายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นยาดำในใจของพี่อ่ะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ